ยะสุนนามามุยก็สมชิงนี้เทสบรังมาซุมง่ายเร่มวยช่องเทกระทงละง่ายมีก็ไกรคุเขามันนังสบรังมาซุมง่ายดะแต่สบรังมาซุมก็นุ่มชาละง่ายเพชาจอมโซระไอดะแต่สบรังมาซุมก็ละง่ายเทละง่ายก็หลักไหลอะไรนี่ลูมาไอดะสบรังละง่ายมีก็จาลีดง่วยง่ายละง่ายมีก็มูมดาเท่ามองง่วยมันเปียงบ่ไกรซันเนสราก็น่าเพ่ติมูลุไว้บ่ไรง่ายมีลุไว้สบรังง่ายมีก็กากยินง่วยไกรซันเนสราเดไรติมจะครึ่งชาลูดูมาแต่บ่ไรลุไว้ดะและนี้มีก็แต่สบรังมุสมก็นมกษาสมชิงนี้เพ่ตอนเก้าดานนะปากาการถมาไอดะแต่ส่วนปากากาคอมัดนะเลยน่าไอสเลยก็ฉันเทนะสุรจันสมชิงนี้เพ่มริดว่าไซดะแต่มาจ่อแต่มูมดาเท่ามองลุเอวาก็แต่ชีนามูมดาเท่ามองเราฉันเทนะมริดอยู่ดัดยังฉันเทนะสมชิงนี้จันวาก็ไกรมาจิส่งตัวเพ่มูดัดไอดะแต่มาจ่อมันนางเย็นเพ่มันนางเย็นอันเทน่าสมโซจันสมชิงนี้ก็ใครมาจีส่งตัวง่ายมาเรเดลวันเช็ดทางวาสกะงูสุนดันตัดยังแต่กากยินดูไอ้สปรังวาก็ชินากากยินไอ้เทลวันกยินนะเวว่ามาจ่อครุนนำก็อเตนนั่นนั่นไรชามาเรเดใครลวันไอ้คูลูดูมัดไอ้ดะแต่กูใครลวันไอ้คูดูมัดไอ้เรติมฉันเทน่ามันนังจันสมชิงนี้อ่ะสันเด็ดมัดใส่ดะแต่ชีชาสมชิงนี้ก็สีตัวง่าใส่ดะแต่ฉลยก็โอราจาลีหรือว่าจะบรังว่าก็ชินาจาลีแต่เสยิดเรียงแต่สมชิงนี้ก็สีเอก็น่าไปปราณว่าน่าสักใบครงว่าไอ้ดะแต่ฉลยฉันเทมสมเทก็แต่สมชิงนี้เพะระไอเร่มาจ่อก็แต่มาทั้งลากิ่งไอเพะสุนขัดมาไอช่องนั้นมูมุดาทองมองดูเอว่าก็ไงเชะสมชิงนี้เพะลากิ่งไงละมานะไงเชะมูมุดาทองมองเรามูดัดยังอันเทชีมจิไอเพะบีนเจนนะอันเทไปว่าไอชเลก็ชีสิมัดนะกาบีแต่งานาไซแต่มาจ่อไงเชะชีเพะลากิ่งไงงูสุนัยดะมันนังว่าแต่คุสุนยังกาสกินไอว่ามุงนังแต่คุคุมซุนยะนาจนสมชิงนี้เพะอาศักครงไอเทไปมูลูเอโกไงกาสกินนะลวนไปลูเอว่าไอมาจ่ออินสันเดบมาได้เรติมปีน้องพังคัดไอชาอเตนเดบลูดูไวเรลูกก็ไอพังเชลูดูไวเรยังก็จาลีเทยติมปีไปครงว่านั้นไรใส่แต่มาจ่อไงเชสมชิงนี้เพะลูลากิงไงงูสุดได้ดะแต่ฉลยจาลีลูเอว่ามุงมันนังนั้นของแต่คูสุนัยก็โจไซไรติมไงจาลีเทเชนิดครงดัดยังสมชิงนี้ก็ไปครงว่านั้นไรใส่ไงไปยิดครงดัดนะไปครงว่าเรื่องจ่อไงเทเชเซงใส่ไงเชลูลากิงไงงูสุนัยดะแต่คูดังรังคัดติมฉันเทมสมก็ใครเขาไอ้มันนังนี่เรื่องจ่อสัตคัดนัดคัดไอ้คูงุลอยชาสลังนี้เพะสกัดนะก็ได้มาทั้งสมชิงนี้เพะลากิงไงเพะโตดันชงวนไอ้ดะแต่ฉลยสลังนี้ก็บงบันลาดนะเชสุนัยดะมูมดาทองมองกุนไอว่ามูมดาไอมาจ่อสมชิงนี้มาจีตัวไอเพะมัวไองามงจ่อไอกาสกินไอสปรังว่ามาจ่อลวนลูดูว่าไอมงจ่อไอไรติมสิมัตโตเสสมชิงนี้อะมวยมังเพะก็ได้มงคงรันล้านอ่ะเร่แต่มาจ่ออาศักจะครุงใหญ่จาลีกุนไอว่ามาทั้งสมชิงนี้เพะคงรันลาอุกางดนะโตตันยายดะมันนังเย็นมงสลังนี้โตตันยายเพะขับไล่เทฉันเองน่ะจาลีดลางไงมันนังว่าสมชิงนี้เพะคนนั้นล้านอ่ะเพะมีครุมยายดะ